ความเดิมตอนที่แล้วทับปันและเสมสามสหายซึ่งนึกชอบใจอาพรแต่อาพรไม่สนใจก็เลยจะฉุดอาพรไปทำเมียก่อนที่พวกมันจะทำอะไรลุงใจดีของอาพรก็โผล่ออกมาช่วยและกลายร่างเป็นเสือสมิงฆ่าไอ้ปันตายไอ้ทับและไอ้เสมหนีไปได้แต่อาพรกำลังตกอยู่ในอันตรายอย่างแน่นอนอาพรเธอจะแก้ปัญหานี้อย่างไรฟังกันต่อเลยครับ3 วันผ่านไปอาพรไม่ออกไปไหนเลยเธออยู่แต่ในบ้านของเธอชาวบ้านหลายคนพาทัพกับเสนไปเคลื่อนย้ายศพของปันออกมาทำพิธีซึ่งเหตุการณ์นี้สร้างความเสียใจให้กับพ่อแม่ของปันเป็นอย่างมากถึงกับเอ่ยปากไปว่าใครก็ตามที่ล่าเสือตัวนั้นเอาหนังของมันออกมาให้ได้จะจ่ายให้ 5,000 บาทซึ่งเงิน100 บาทสมัยนั้นก็มีค่ามากอยู่แล้วนี่ตั้ง 5,000 บาททำให้ชาวบ้านพูดคุยฮือฮากันเป็นอย่างมากชาวบ้านชวนกันเข้าป่าเพื่อล่าเสือกันด้วยความมุ่งมั่นแต่ผ่านไป 2-3 วันแล้วก็หาได้มีใครพบเจอเสือตัวที่ฆ่าปันไม่จนในสายๆของวันที่4นั่นเองได้มีกลุ่มของชาวบ้านพากันเดินมาที่บ้านของอาพรตะโกนเรียกให้ออกมาคุยกันอาพรเธอกำลังนั่งพิงผนังเรือนคิดถึงชีวิตข้างหน้าของเธออยู่ก็ต้องสะดุ้งออกมาจากภวังค์เดินออกมาชะเง้อมองกลุ่มคนหลายสิบที่มายืนอยู่หน้าบ้านของเธอมากันเยอะแยะมีอะไรหรือจ๊ะอาพรถามออกไปด้วยความตื่นงงลงมาคุยกันข้างล่างนายบ้านพูดขึ้นด้วยเสียงเครียดอาพรมองไปยังกลุ่มคนเหล่านั้นมีคนแปลกหน้าอยู่ 5-6 คนรวมอยู่ด้วย2 คนที่รวมอยู่ในกลุ่มคนแปลกหน้านั้นอาพรจำได้ว่าเป็นไอ้ทับกับไอ้เสน2 คนชั่วช้ารวมอยู่ด้วยอาพรเดินลงมาจากเรือนแล้วก็ถามนายบ้านขึ้นด้วยอาการตื่นว่ามีอะไรกับฉันหรือจ๊ะนายบ้านมองหน้าอาพรแล้วก็พูดขึ้นว่า2 หนุ่มนี้บอกว่าเสือที่ทำร้ายหนุ่มปันตายไปเป็นเสือสมิงซึ่งสมิงนั้นมันอยู่กับเองจริงไหมเมื่อพรได้ยินก็ต้องตกใจพูดละล่ำละลักออกไปว่าเสือจะอยู่กับฉันได้ยังไงจ๊ะพวกข้า2 คนเป็นพยานได้แกอยู่กับเสือไอ้ทับพูดขึ้นไม่จริงจ้าพวกเขาใส่ร้ายฉันอาพรพูดขึ้นด้วยเสียงสั้นๆแล้วอาพรมันอยู่ตรงนั้นได้ยังไงนายบ้านหันไปถามไอ้ทับกับไอ้เสนไอ้ทับก็บอกว่าอาพรไปเก็บผักแล้วพวกข้าเห็นเสืออยู่กับมันอาพรจ้องมองหน้าไอ้ทับแล้วก็พูดว่าโกหกฉันไปเก็บผักจริงและฉันไม่ได้อยู่กับเสือพวกแก3 คนฉุดฉันแล้วเสือมาจากไหนไม่รู้มันทนเห็นความระยำของพวกแกไม่ได้มันก็เลยขบหัวเอาไงอาพรพูดขึ้นพร้อมกับชี้หน้าไอ้ทับกับไอ้เสนอ้าวแบบนี้ก็ไม่สวยนะสินายบ้านมองหน้าไอ้ทับกับไอ้เสนพวกมันกำลังจะอ้าปากพูดแก้ตัวแต่ชาวบ้านหลายคนก็พูดขึ้นว่าแบบนี้ก็เลวสิวะมารังแกคนในหมู่บ้านของพวกเราอาพรมันไม่เอาเรื่องตั้งแต่แรกก็ดีแค่ไหนแล้วยังมาใส่ร้ายมันอีกเลวจริงชายหนุ่มในหมู่บ้านหลายคนเดินมาผลักอกไอ้ทับกับไอ้เสนจนจะเกิดเรื่องขึ้นนายบ้านมองไปที่กลุ่มคนต่างบ้าน6 คนรวมทั้งไอ้ทับกับไอ้เสนแล้วก็พูดขึ้นว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็กลับไปเถอะก่อนที่จะมีเรื่องกลับไปซะอย่ากลับมาหมู่บ้านนี้อีกชาวบ้านหลายคนจ้องมองไอ้ทับกับไอ้เสนเหมือนจะเอาเรื่องจริงๆพวกมันทั้ง6 คนจึงกึ่งเดินกึ่งวิ่งออกจากกลุ่มของชาวบ้านแล้วไอ้ทับก็หันมาทางชาวบ้านตะโกนขึ้นว่ามันไม่จบแค่นี้หรอกแล้วเราจะได้เห็นดีกันแล้วมันก็หันหลังวิ่งตามพรรคพวกเพื่อกลับเข้าหมู่บ้านของมันอย่างรวดเร็วเมื่อความจริงปรากฏชาวบ้านก็บอกให้อาพรนั้นระวังตัวให้มากเพราะอยู่ตัวคนเดียวอาพรยกมือไหว้ลุงๆนะและชาวบ้านที่มากล่าวขอบอกขอบใจกันแล้วก็บอกว่า
อย่าห่วงฉันเลยจ้ะฉันจะระวังตัวให้มากที่สุดเวลาผ่านล่วงเลยไปเป็นเดือนหลังจากวันนั้นเหตุการณ์ก็ปกติสุขดีไม่มีอะไรเกิดขึ้นอาพรก็เอาผักที่ตัวเองปลูกไว้บริเวณบ้านไปแลกข้าวแลกน้ำกับชาวบ้านเพื่อเลี้ยงชีพของตนจนอยู่มาคืนหนึ่งเป็นคืนเดือนหงายพระจันทร์เต็มดวงขณะที่อาพรนอนหลับอยู่เธอก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นเมื่อได้ยินเสียงเอะอะออกมาจากหมู่บ้านและเหมือนว่าชานเรือนของเธอจะมีคนก้าวกระโดดขึ้นมาและคนที่ขึ้นมาก็น่าจะไม่ใช่คนเดียวเพราะเรือนหลังน้อยของเธอมันโยกไหวรุนแรงไม่นานประตูหน้าบ้านก็ถูกถีบอย่างแรง2-3 ครั้งประตูบ้านหลังน้อยของอาพรก็พังยับล้มพับไปข้างประตูนั้นแล้วปรากฏบุรุษร่างกำยำล่ำสัน3 คนเดินเข้ามาในบ้านของอาพรไอ้ทับไอ้เสนอาพรอุทานออกมาเบาๆอาพรชูมีดเดินป่าขึ้นชี้ไปทางกลุ่มคนที่เดินเข้ามาแต่อาพรยังไม่ได้ทำอะไรเลยชายหนุ่มทั้ง3ก็จับมือที่ถือมีดแกว่งไปมาของอาพรไว้บีบอย่างแรงจนมีดหลุดจากมือหล่นลงพื้นพร้อมกับสะบัดหลังมือเข้าที่หน้าของอาพรอย่างแรงจนเธอเซถลาไปชนกับฝาเรือนรูดลงไปนั่งด้วยความเจ็บปวดพวกมันจับลากเธอลงจากบ้านของเธอมุ่งไปทางชายป่าของหมู่บ้านทันทีอาพรถูกลากถูลู่ถูกังมาตามทางยังกับไม่ใช่คนเมื่อมาถึงชายป่ามีกองไฟกองใหญ่ถูกก่อขึ้นมีชายชะกันนับ10 คนถือปืนยืนคุมเชิงอยู่ข้างหน้าถัดจากกองไฟไปมีคนที่ถูกมัดนั่งคุกเข่าอยู่6 คนหนึ่งในนั้นมีนายบ้านรวมอยู่ด้วยพวกแกจะทำอะไรอาพรถามขึ้นก็จะแก้แค้นให้ไอ้ปันเพื่อนของข้านะสิไอ้ทับพูดคำรามอยู่ในลำคอพวกมันจับอาพรมัดมือไขว้หลังให้รวมกับกลุ่มที่ถูกมัดอยู่ก่อนแล้วอาพรมองดูหน้าคนทั้ง6ที่ถูกมัดอยู่หน้าตาเขียวคล้ำเพราะถูกซ้อมถูกตีนายบ้านเหมือนจะเจ็บหนักกว่าเพื่อนชาวบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านไม่มีใครกล้ามาดูออกมาช่วยเพราะหนุ่ม5 คนที่ออกมาช่วยก็ถูกจับมัดโดนซ้อมจนสะบักสะบอมเหมือนกันหมดโดยคนที่มา10 กว่าคนมีปืนลูกซองติดมือมาทุกคนบอกมาว่าตาแก่คนนั้นเป็นใครเสือที่ออกมาช่วยแกอยู่ไหนไอ้ทับพูดพร้อมกับกระชากผมของอาพรยกขึ้นจนเธอเผลอร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดฉันไม่รู้หรอกอาพรพูดขึ้นถ้ามึงยังไม่บอกว่าพวกมันอยู่ไหนกูจะถอดเสื้อผ้ามึงออกให้หมดให้ทุกคนได้เห็นเลยว่าสวยๆอย่างมึงนั้นข้างในจะสวยขนาดไหนพูดจบมันก็กระชากเสื้อของอาพรออกจนขาดติดมือของมันไปอาพรล้มตะแคงลงไปบนพื้นน้ำตานองหน้าออกมาด้วยความเจ็บแค้นเมื่อเสื้อถูกดึงออกเหลือแต่เสื้อชั้นในตัวเดียวทำให้ทุกคนมองเห็นผิวเนื้ออันขาวเนียนหน้าอกเต่งตึงอยู่ข้างในเสื้อชั้นในนั้นอย่างชัดเจนไอ้พวกชั่วพวกมึงไม่ตายดีแน่อาพรจ้องหน้ามันด้วยสายตาแข็งกร้าวไอ้ทับกระชากผมของอาพรดึงให้ลุกขึ้นนั่งเรียกพวกมันออกมาไม่งั้นมึงได้เหลือแต่ตัวล่อนจ้อนแน่ๆแล้วกูก็ไม่รับรองความปลอดภัยของมึงหรอกทุกคนที่มากับกูมีแต่ชายชะกันทั้งนั้นมึงได้ตายคาอกหนุ่มกลัดมันพวกนี้แน่ๆเรียกมันออกมาไอ้ทับพูดขึ้นอาพรจ้องมองหน้ามันแล้วก็พูดขึ้นว่ามึงจะให้กูเรียกใครล่ะกูไม่รู้หรอกว่าพวกเขาอยู่ไหนได้ถ้าอย่างนั้นมึงก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยมันลากอาพรขึ้นมาแล้วลากไปยังกลุ่มของชายหนุ่มนับ10ที่ยืนคุมเชิงอยู่อาพรร้องกรี๊ดออกมาด้วยความตกใจและเจ็บปวดอาพรเห็นหน้าพวกที่มากับไอ้ทับกับไอ้เสนพวกมันจ้องมองมาที่เธอด้วยสายตาอันหื่นกระหายแล้วพวกมันก็ย่างเดินรุมล้อมอาพรเข้ามาอย่างกษัตริย์ป่ามุ่งเข้าหาเหยื่ออาพรร้องกรี๊ดขึ้นพร้อมตะโกนให้คนช่วยแต่ว่าสถานการณ์แบบนี้ใครจะมาช่วยเธอชีวิตของเธอคงจบสิ้นลงอย่างอนาถในวันนี้อย่างแน่นอน
ไอ้พวกชั่วรังแกผู้หญิงตัวเล็กๆไอ้ลูกหมานายบ้านพูดขึ้นคนที่ถูกมัดอยู่รวมทั้งนายบ้านก็ลุกขึ้นพร้อมกันหมายจะเข้าไปช่วยอาพรแต่ว่าทุกคนก็ต้องล้มฟุบลงไปนอนกับพื้นบางคนนอนกุมท้องด้วยความเจ็บปวดเพราะไอ้ทัพและพวกที่เหลือใช้พานท้ายปืนทุบกระหน่ำอย่างไม่ประณีโธ่อาพรนายบ้านพึมพำออกมาด้วยความรู้สึกสงสารอาพรสุดใจแต่ก่อนที่พวกมันจะได้ทำอะไรอาพรไอ้คนที่หันหลังไปทางป่าใหญ่ก็ต้องกระเด็นออกไปข้างๆอย่างแรงพร้อมกับมีเสียงโฮกฮากคำรามลั่นของเจ้าป่าดังขึ้น2-3 คนในกลุ่มนั้นกระเด็นกระดอนเลือดสาดกระจายออกไปตามแรงตะปบของเสือใหญ่แล้วเสียงปืนนับ10 กระบอกก็ดังขึ้นเสือใหญ่กระเด็นออกไปตามแรงปะทะของลูกปืนพวกมันไม่ยอมปล่อยให้เสือใหญ่ได้ตั้งตัวฆ่ามันไอ้ทัพร้องขึ้นเสือใหญ่ตัวนั้นนอนตะแคงพยายามจะลุกขึ้นแต่ไอ้ทัพกับพวกก็ยิงเข้าปะทะร่างของเสือใหญ่ตัวนั้นจนนอนแน่นิ่งถึงแม้ว่าจะยิงไม่เข้าแต่แรงปะทะทำให้เสือใหญ่นอนจุกด้วยความเจ็บปวดอาพรจ้องมองดูเสือใหญ่ตัวนั้นด้วยความสงสารจับใจไม่นานร่างเสือใหญ่ก็ค่อยๆกลายร่างเป็นคนนอนฟุบแน่นิ่งอยู่กับพื้นลุงใจดีอาพรร้องออกมาด้วยความตกใจพวกมันช่วยกันจับลุงใจดีของอาพรมัดเอามือไขว้หลังไว้อย่างแน่นหนาเพราะรู้แล้วว่าชายคนนี้เป็นเสือสมิงอย่างแน่นอนหนังเหนียวนักหรือมึงไอ้ทัพพูดพร้อมกับชูไม้หน้า3ที่พวกมันเตรียมไว้แล้วชูขึ้นดูสิว่ามึงจะทนไม้หน้า3ได้สักกี่น้ำพูดจบพวกมันก็เอาไม้หน้า3ทุบเข้าไปที่กลางหลังของลุงใจดีของอาพรทันทีอาพรถลาเข้าไปเพื่อจะช่วยลุงใจดีของเธอแต่ว่าไอ้คนที่ถือปืนยืนอยู่ใกล้ๆคว้าแขนเธอไว้กระชากอย่างแรงจนเธอล้มหงายหลังลงไปอาพรจ้องมองลุงใจดีของเธอที่ส่งสายตามองมาทางเธออย่างไม่กระพริบตาด้วยความเป็นห่วงชั่วอึดใจหนึ่งที่อาพรจ้องตาของลุงใจดีอยู่นั้นแวบหนึ่งมันจะเป็นสัญชาตญาณหรืออะไรก็หารู้ได้อาพรรู้สึกถึงความผูกพันถึงสายเลือดที่วิ่งพล่านอยู่ในตัวเธออุทานออกมาเบาๆว่าพ่อจ๋าแล้วเธอก็ร้องกรี๊ดออกมาด้วยความโกรธเกลี้ยวขีดสุดทุกคนหันหน้ามาทางอาพรตอนนี้เธอไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหนกระชากเชือกที่ผูกมือของเธอไขว้หลังไว้นั้นจนขาดสะบั้นออกเธอตบเข้าที่หน้าของไอ้คนที่ถือปืนอยู่ใกล้เธอมากที่สุดจนทุกคนได้ยินเสียงกรอบของกระดูกคอที่หักหมุนได้รอบลงไปนอนแน่นิ่งสนิทบนพื้นดินไม่มีโอกาสลุกขึ้นมาได้อีกเพราะมันสิ้นใจตายไปแล้วอาพรพุ่งเข้าไปหาทุกคนที่ถือปืนถือไม้ทุบตีพ่อของเธอเขาเป็นพ่อของเธอแน่ๆเธอรู้ได้ด้วยอะไรก็ไม่รู้แต่รู้ว่านั่นคือพ่อของเธอพวกมันเล็งปืนมาทางอาพรแล้วก็ลั่นไกใส่ทันทีหมายเห็นร่างบอบบางนั้นกระเด็นออกไปตามแรงปืนแต่ว่าคนที่ลั่นไกลปืนกลับลงไปนอนดิ้นปัดๆอยู่บนพื้นดินแทนกระสุนไม่อาจจะยิงถูกร่างของอาพรที่รวดเร็วยังกะสายลมนั้นได้เลยคนเป็น10ลงไปนอนสลบอยู่กับพื้นบางคนก็หาชีวิตไม่ไปแล้วมึงมันไม่ใช่คนไอ้ทัพพูดขึ้นยังไม่จบเลยอาพรก็ใช้มือเรียวงามแต่แข็งแรงของเธอบีบเข้าที่คอของมันแล้วก็ยกขึ้นกับพื้นหมายจะบีบให้ตายคามือลุงใจดีหรือพ่อของเธอก็พูดขึ้นว่าอย่าลูกอย่าแค่นี้พวกเราก็มีบาปมากอยู่แล้วอาพรจ้องมองไปที่พ่อของเธอที่มองมาด้วยสายตาเป็นห่วงเป็นใยเธอทิ้งให้ทับลงไปยังพื้นอย่างแรงถึงกับเลือดไหลออกปากออกจมูกเลยทีเดียวหลังจากพ้นคืนนั้นไปไอ
ไอ้ทัพไอ้ปันและพวกอีก 7-8 คนที่รอดชีวิตก็ไม่เคยย่างกลายเข้ามาที่หมู่บ้านแห่งนี้อีกส่วนคนที่ตายในคืนนั้นมี4 คนญาติก็ไม่มีใครกล้ามาเอาเรื่องเพราะจากการเล่าของไอ้ทัพกับไอ้ปันอาพรจะต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆส่วนอาพรนั้นร่ำลาชาวบ้านแล้วก็ออกติดตามพ่อของเธอไปไม่หวนกลับมาอีกเลยกลางดึกกลางป่าใหญ่แห่งหนึ่งมีเงาของผู้ชายและผู้หญิงเดินตามหลังกันไปเงียบๆแล้วหญิงสาวที่เดินตามหลังมาก็พูดขึ้นว่าพ่อเราจะไปไหนกันหรืออาพรนั่นเองเธอถามพ่อของเธอขึ้นเราจะข้ามแม่น้ำนี้ไปเข้าป่าใหญ่บนเขาสูงฝั่งโน้นสิ้นเสียงตอบทั้งสองก็เดินตามหลังกันไปเงียบๆไม่เอ่ยคำพูดใดออกมาอีกเลยเมื่อผู้เฒ่าเล่าจบไอ้ชาก็พูดขึ้นว่าพวกเขาจะไปที่ไหนหรือครับผู้เฒ่ามองหน้าไอ้ชาแล้วก็ตอบว่าภูเขาควายพูดจบก็ทอดสายตามองไปข้างหน้าอย่างเลื่อนลอยคลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าดีๆที่ผมได้ยินได้ฟังมาเล่าให้ฟังอีกนะครับให้กำลังใจช่องไทยสารแหน่ฝากกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังสำหรับวันนี้สวัสดีครับ